ไม่มีใครสมบูรณ์แบบหรอก เราทุกคนมีข้อผิดพลาด มีวันที่เราเหนื่อยจนเผลอทำในสิ่งที่ไม่ควร แต่สิ่งสำคัญไม่ใช่ความเพอร์เฟกต์ สิ่งสำคัญคือความเข้าใจ และหัวใจที่ยังเลือกจะอยู่ข้างกัน ในวันที่เราล้ม แค่มีใครสักคนที่ไม่ตัดสิน แต่ยื่นมือมาช่วยพยุงเราให้ลุกขึ้น แค่นั้นก็มีค่ามากกว่าคำพูดสวยหรู อย่ามัวตามหาความสมบูรณ์แบบจากใคร แต่จงสร้างความเข้าใจจากใจที่แท้จริง เพราะสุดท้าย คนที่เข้าใจเราคือพลังใจที่ดีที่สุดของชีวิต ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่ยังเลือกจะเดินต่อ อย่างมีหวังและไม่ลืมรักตัวเองในทุกความไม่สมบูรณ์